Good morning. This is Dr. Tanti Achai speaking to you from Dayton, Tennessee, United States of America. นี่คือนายแพทย์ศิริพลตันติหาชัยพูดกับท่านทุกคนจากเมืองเดตัน Tennessee สหรัฐอเมริกา Thank you for tune in and to study Bible with me in the Facebook ขอบคุณมากที่มาเรียนพระคัมภีร์กับเราใน Facebook. Today is October the 13th, October 13, 2018 วันนี้วันเสาร์ที่13เดือนตุลาคม2018 It is knowing God 295รู้จักพระเจ้า295 The topic today หัวข้อวันนี้จะDoes God or Satan perform the miracles in your life?There is an introduction of Matthew chapter 8 หัวข้อวันนี้คือเป็นคำถามนะบอกว่าพระเจ้าหรือว่าตัวปีศาจหรือมารร้ายเนี่ยเป็นผู้ซึ่งกระทำสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตของท่านอันนี้เป็นคำนำของมัทธิวบทที่8 So the book of Matthew is introductions of Jesus Christ as a person of the King อันนี้หนังสือของแมทธิวเป็นหนังสือที่บอกว่าแนะนำองค์พระเยซูในนามของกษัตริย์ของสำหรับชาวยิวโอเค so it is we study from chapter 1 to chapter 4 อันนี้เราเรียนในมัทธิวบทที่1ถึงข้อที่4ซึ่งกล่าวอันนี้ and then we study about the principle of the king in chapter 5 to 7ในหลังจากนั้นเราก็เรียนเกี่ยวกับหลักธรรมของกษัตริย์หรือขององค์พระเยซูซึ่งอยู่ในบทที่5ถึงบทที่7เราเพิ่งจบบทที่7อาทิตย์ที่แล้ว Now we are going to see the power of the king in the next two chapter 8 and chapter 9หลังจากนั้นจากนี้ต่อไปเราก็จะเริ่มบทที่8บทที่9วันนี้ก็เป็นการคำนำเกี่ยวกับพลังอำนาจของกษัตริย์หรือองค์พระเยซูMatthew report in the form of 10 miracles that Jesus performed. Matthew เนี่ยก็บอกว่ารายงานเกี่ยวกับสิ่งอัศจรรย์10อย่างในพระคัมภีร์อันนี้ so why is a miracle อันนี้บอกว่าเราถามว่าทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องมีการกระทำของพระคัมภีร์อัศจรรย์ใช่ไหมอัศจรรย์ทำไมจำเป็นจะต้องทำไมอาจจะทำอัศจรรย์ The reason is first of all Jesus showing his compassion to the people who he ministered to อันนี้บอกว่าข้อที่แรกข้อหนึ่งบอกว่าเราจะตอบได้ว่าองค์พระเยซูต้องการที่จะแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจต่อบุคคลซึ่งพระองค์มีการสังสรรค์ด้วยโอเคอันนี้แสดงออกถึงความเห็นใจ The Bible the word compassion as mentioned throughout the Bible it is one of the characteristic of God นะครับคำว่าเห็นอกเห็นใจอันนี้จะปรากฏอยู่ไปทั่วทุกแห่งในพระคัมภีร์เธอจะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบความเห็นอกเห็นใจอันนี้เป็นบุคลิกลักษณะอันหนึ่งของพระเจ้าโอเค now The word compassion means sympathetic consciousness of other distress together with desire to alleviate okay I just stuck as alleviated อันนี้แปลว่าคำว่า compassion คำนี้แบบหมายถึงว่าการเห็นอกเห็นใจหมายถึงการมีจิตสำนึกซึ่งถึงความสงสารและก็เห็นใจกับความทุกข์ยากลำบากของผู้อื่นในเวลาเดียวกันก็มีความต้องการที่จะช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากของคนอื่นเช่นเดียวกันของคนเหล่านั้นไม่เพียงแต่สงสารแต่อยากจะช่วยเขาด้วยความบอกว่าจิตใจอยากจะช่วยเขามาก Now in the New Testament it has been mentioned several times concerning compassion of Jesus Christ for example ในพระคัมภีร์ฉบับใหม่คำที่คำบอกว่าเห็นอกเห็นใจคันนี้ได้ใช้เกี่ยวโยงกับองค์พระเยซูหลายครั้งเยอะแยะในพระคัมภีร์โอเค so เป็นต้นว่า Luke chapter 7 Luke ในลูกบทที่7 When Jesus went to the city named
name he saw the funeral of a man that the only sons of the mother and she was a widow ในบทที่7ของลูกาบทที่7องค์พระเยซูเดินทางไปที่เมืองชื่อเนน N-A-I-N แล้วพระองค์เห็นงานศพของบุตรชายคนเดียวของผู้หญิงแม่ใหม่นะมีลูกคนเดียวแค่นั้นเองแล้วลูกเขาเสีย now Luke chapter 7 verse 13 to verse 15ลูกาบทที่7ข้อ15ถึงข้อ13ถึง15พูดอย่างนี้ when the Lord saw her he said to her said don't weep don't cry เมื่อองค์พระเยซูเห็นหญิงแม่ไม้คนนี้พระองค์ก็มีความสงสารเขาเหลือเกินแล้วก็ทรงตรัสว่าอย่าร้องไห้อย่าร้องนะไม่เป็นไรหรอกอย่าร้องไห้อย่ากลัว now oftentimes we feel sorry for people and that's the end of the issue หลายครั้งเนี่ยเราเนี่ยมีความรู้สึกสงสารต่อผู้อื่นแต่เพียงแต่การสงสารเท่านั้นแต่มันก็จบอยู่ตรงนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ทำอะไรหรือสิ่งใดๆทั้งนั้นมีแต่สงสารอยู่ในจิตใจ but Jesus felt compassion for her not only that he talked to her he comforted her แต่องค์พระเยซูไม่เพียงแต่ว่าสงสารผู้หญิงคนนี้เท่านั้นพระองค์พูดผู้หญิงคนนี้แล้วก็ปลอบใจเขา word 14ข้อที่ข้อ14บอกว่า and he came up and touched the coffin and the bearer came to halt and he said young man I said to you arise แล้วองค์พระเยซูก็ไปแตะลงศพแล้วคนหามศพก็ยืนนิ่งแล้วพระองค์ก็บอกว่าพ่อหนุ่มบอกว่าจงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ and then he touched the coffin and command the dead to get up and that is God's thing okay he command the dead บอกว่าอันนี้หลังจากนั้นพระองค์ก็แตะลงศพอันนี้แล้วออกคำสั่งให้คนตายลุกขึ้นมาอันนี้เป็นสิ่งการกระทำของพระเจ้าซึ่งเป็นคำสั่งของต่อคนที่ตายไปแล้ว and the dead man sat up and began to speak and Jesus gave him back to the mother อันนี้คนตายก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เริ่มพูดจาองค์พระเยซูก็นำคนตายนี้มอบให้กับมารดาของเขา now and the dead hear him and Is that amazing คนตายได้ยินคำสั่งขององค์พระเยซูแล้วก็กระทำตามสั่งของพระองค์อันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่ามันน่าทึ่งนะแบบภาษาไทยบอกว่าน่าทึ่งหรือว่าเป็นอัศจรรย์เหลือเกินImagine the dead hear him and he sit up and began to talk เธอคิดดูในมโนภาพของเธอคนตายยืนบอกลุกขึ้นมาได้ยินคำสั่งแล้วก็พูดถ้าเป็นเราก็วิ่งหนีใช่ไหม เราวิ่งหนีเลยนะ and some of the amazing thing is some of the living today cannot hear him คนมากมายในทุกวันนี้หลายคนไม่ได้ยินเสียงขององค์พระเยซู they will not listen to him and they not obey him they ignore him they even curse him โอเคคนหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงของพระเยซูเขาเฉยเมยต่อองค์พระเยซูเขาไม่ปฏิบัติตามต่อองค์พระเยซูแม้กระทั่งบางคนสาปแช่งองค์พระเยซู now when I'm in the past and when I'm Buddhism I don't like Jesus ในอดีตที่เราเองเป็นนับถือศาสนาพุทธเราไม่ชอบองค์พระเยซูโอเคเราไม่เพียงแต่ไม่ชอบบางครั้งเราเกลียดพระองค์ด้วย that is because I don't know him เราไม่รู้จักพระองค์ now this the lesson that if you don't know don't say anything ถ้าเธอไม่รู้อย่าพูดอะไรโอเค do not give your opinion that you like it or you dislike it บอกว่าจงอย่าบอกว่าให้ opinion ให้ความเห็นของเธอบอกว่าเธอชอบหรือว่าไม่ชอบเธอไม่รู้จักเขาอย่าไปทำเช่นนั้น that is my fault อันนี้เป็นความผิดของเราในตอนที่เราเป็นเด็กๆนะ now let's come to the feeding of the 4,000 อันนี้บอกว่าเรามาดูในหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับการเลี้ยงของคน 4,000 คนองค์พระเยซูเลี้ยงคน 4,000 คน Mark chapter 8 verse 1 to verse 3 I saw my classmate in my childhood watching me เพื่อนในชั้นมัธยมดูเรามาลีดูเราสวัสดีมาลี and Mark chapter 8 1 to 3มาระโกว่ากับบทที่8ข้อ1ถึงข้อที่3บอกว่า in those days when there was again a large crowd
and they had nothing to eat. Jesus called his disciples and said to them, and มีอยู่ครั้งหนึ่งฝูงชนมากมายเนี่ยมาชุมนุมกันพวกเขาไม่มีอาหารรับประทานองค์พระเยซูก็เรียกคนเหล่านี้เรียกเหล่าสาวกของพระองค์แล้วก็พูดว่าตัดว่า I feel compassion for the people because they have remained with me now for 3 days and have nothing to eat แล้วองค์พระเยซูบอกว่าเราสงสารคนเหล่านี้มากเพราะเขามาเดินตามเรามาตั้ง3วันแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยทั้ง3วัน If I send them away hungry to their home they will faint on the way and some of them have come from a great distance บอกว่าถ้าว่าคนเหล่านี้กลับไปเนี่ยหิวกระหายแบบนี้เขาไม่มีเรี่ยวแรงแล้วเขาจะเป็นลมกลางทางแบบนี้เพราะบางคนมาจากที่ไกลๆมากนะso large multitude 4,000 followed Jesus to hear his teaching that is spiritual hungry and go on for 3 days and didn't eat anything บอกว่าคน 4,000 คนที่เดินตามองค์พระเยซูอันนี้นับเพียงแต่ผู้ชายไม่นับผู้หญิงนะถ้านับผู้หญิงด้วยก็เป็น 8,000 คนถ้านับเด็กคนหนึ่งด้วยก็เป็น12,000 คนโอเคอันนี้ 4,000 คนอันนี้เขามีความหิวกระหายทางวิญญาณแล้วก็ทั้ง3วันเนี่ยไม่ได้กินอะไรโอ้โหอันนี้เราไม่กินอาหารสักครึ่งชั่วโมงวันนี้จะหิวโอเค The amazing thing is that the Bible did not mention the grumble complaint of the people that are hungry for food สิ่งที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ที่บอกว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บ่งบอกว่าคนเหล่านี้บอกว่าบ่นหรืองุมงำบอกว่าเขาหิวโอ้ยเราหิวอาหารไม่มีใครบ่นโอเคในพระคัมภีร์ Now but they mentions more of the hunger of the word of God and follow and listening to Jesus for 3 days แต่พระคัมภีร์บ่งถึงการกระหายสำหรับคำพูดของพระเจ้าแล้วก็บอกคนเหล่านี้ได้ติดตามพระองค์คำสอนของพระองค์มาตั้ง3วัน Wow think of me I think of myself you think of yourself that we have a difficult time to listen to the preacher maybe 30 minutes เปรียบเทียบกับตัวของเราเองเนี่ยเรามีความยากลำบากนั่งฟังคำเทศนาของบาทหลวงในโบสถ์30 นาทีนี่มันยากเหลือเกินหิวนะเรานั่งหิว Now Jesus fed the people to satisfy their physical hunger before they sent them away and word 8 mentioned and they ate and were satisfied องค์พระเยซูให้อาหารกับฝูงชนที่ติดตามพระองค์ซึ่งทำให้เขาเนี่ยอิ่มแล้วก็สมบูรณ์จากการหิวกระหายในของร่างกายซึ่งคำพูดข้อที่8บอกว่าคนเหล่านี้ได้กินอาหารแล้วก็มีความพอใจมากโอเคWhen we are satisfied, that is the time that God is glorified. ในยามที่เรามีความชื่นชมยินดีและมีความพอใจแล้วในยามนั้นแหละเป็นเกียรติยศราศีพระสิริของพระเจ้าจะเพิ่มมากขึ้นโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ดีงาม When we are satisfied, that is the time God glorified. ในยามที่เรามีความชื่นชมยินดียามนั้นพระเจ้าเกียรติยศราศีของพระเจ้าก็จะสูงส่งขึ้นไป So we see that Jesus wants to meet the need of all men spiritually. They are sound. Physically, they are satisfied. อันนี้เราจะเห็นได้ว่าองค์พระเยซูมีความต้องการที่จะทำให้ทุกคนความต้องการของเขาเนี่ยได้เต็มไปกับความหวังของเขาเนี่ยมีเต็มเปี่ยมบอกว่า spiritually they are sound ทางจิตวิญญาณเนี่ยเขามีความบอกว่าราบรื่นมีความสุขในจิตใจทางร่างกายของเขาเนี่ยเขามีความชื่นชมยินดีบอกท้องเขาก็อิ่มทางวิญญาณเขาก็ดี Jesus concerned about temporal well-being of his people as well as the eternal purpose องค์พระเยซูเป็นห่วงกับสิ่งที่ชั่วคราวในเวลาเดียวกันพระองค์เป็นห่วงกับสิ่งที่ถาวรหรือว่าความสุขชั่วนิรันดรเช่นเดียวกันnow It is wrong to separate the ministry to the body and to the ministry to the soul อันนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเป็นสิ่งที่ผิดโดยการแบ่งแยกการรับใช้คนสอนคนทางร่างกายแต่ว่าไม่ดูแลทางจิตวิญญาณโอเคแบ่งแยก2อย่างนี้ทางร่างกายกับวิญญาณมันเหมือนกันควรจะไปคู่กันโอเค Now we need to have the heavenly mind and the same time to have an earthly heart โอเคคำพูดนี้สวยนะอันนี้คิดขึ้นมาเมื่อคืนก่อนเนี่ยคิดขึ้นมาก็เลยเขียนขึ้นมา to trust God and to love the people อันนี้บอกว่าเราควรที่จะมีความคิดที่จดจ่ออยู่บนสวรรค์
แต่ในเวลาเดียวกันเรามีจิตใจที่อาศัยอยู่บนโลกโอเคมีความเชื่อมั่นในพระเจ้าในเวลาเดียวกันรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอันนี้สำคัญมากโอเคไม่ใช่อยู่แต่เพียงสวรรค์แล้วเธอไม่ได้เดินอยู่บนโลกคนบนโลกเขาเป็นยังไงเธอไม่ยุ่งด้วยโอเคอันนั้นข้อที่1ข้อที่2 secondly ข้อที่1บอกว่าพระองค์แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจข้อที่2 Jesus Christ did the miracle were additional credential to prove his claim that he is the Messiah that the Israel waiting for อันนี้บอกว่าข้อที่2เนี่ยองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยทำอัศจรรย์เพื่อว่าพระองค์จะได้เพิ่มเติมหลักฐานซึ่งสามารถจะพิสูจน์ถึงการอ้างว่าพระองค์เนี่ยคือพระคริสต์ซึ่งชาวอิสราเอลได้รอคอยหวังมาเป็นพันปีโอเค now last week we finished chapter 7 the conclusion of Sermon on the Mount อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนจบบทที่7ซึ่งเป็นการสรุปทั้งหมดข้อความทั้งหมดซึ่งองค์พระเยซูสอนบนเนินเขาอันนี้เริ่มตั้งแต่บทที่5ถึงบทที่7ทั้งหมดจบ now it is obvious to us that there has no any other ethic that have been given to man is higher than that in Sermon on the Mount อันนี้เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งสำหรับเราทุกคนที่ว่าไม่มีหลักจริยธรรมอันใดซึ่งได้ให้มากับมนุษย์ซึ่งมีมาตรฐานที่สูงกว่าคำสอนขององค์พระเยซูบนเนินเขา It's impossible for any human on earth to do this to practice อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ธรรมดาเช่นเราเนี่ยจะประพฤติตามคำสอนของพระองค์ so the question is who can attain the high ethic with their own ability and the answer is no ดังนั้นคำถามคือใครเล่าที่สามารถที่จะได้รับหรือประพฤติกระทำหลักจริยธรรมซึ่งอันสูงส่งอันนี้ตามความสามารถของเราเองได้คำตอบคือไม่มีใครสักคนสามารถทำได้โอเคเราไม่เพียงศีลธรรมเรารับไม่ได้แล้วเราจะมารับคำสอนบนเนินเขาอันนี้เป็นไปไม่ได้โอเค now that when Matthew bring in the series of miracle to demonstrate the power of Jesus Christ ด้วยเหตุนี้เองถึงแมทธิวจึงได้แนะนำได้นำการทำอัศจรรย์ต่างๆในพระคัมภีร์ของแมทธิวเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจขององค์พระเยซู to reassure us that the one who give the ethic also has the power to accomplish it อันนี้เพื่อว่าจะได้รับรองให้ความมั่นใจกับเราว่าองค์พระเยซูผู้ซึ่งให้หลักจริยธรรมกับเราอันสูงส่งถึงยากที่จะกระทำพระองค์เองมีพลังอำนาจที่จะกระทำได้เช่นเดียวกันโอเคบางคนบอกว่าทำแบบนี้แต่เขาเองทำไม่ได้แล้วจะไปให้คนอื่นทำได้ยังไงองค์พระเยซูพระองค์ทำได้ด้วยนี้เอง Jesus make it clear in the Gospel of John without him we can do nothing and with him we can do much more โอเคองค์พระเยซูได้บอกอย่างแจ่มแจ้งในหนังสือของข่าวดีของจอห์นบอกว่าปราศจากพระองค์แล้วเราจะกระทำอะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวที่จะทำให้พระเจ้ามีความพอใจแต่ถ้าเราอยู่กับพระองค์เราสามารถที่จะทำได้สิ่งต่างๆได้มากมายโอเค now that is John chapter 15 verse 5 John บทที่15บทข้อที่5บอกว่าพระเยซูพูดว่า I am the vine and you are the branches and he who abides in me and I in him he bear much fruit but apart from me you can do nothing คำพูดคำนี้สวยมากบอกว่าพระองค์บอกว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านทั้งหลายเป็นแต่เพียงแขนงผู้ใดที่คงอยู่ในตัวของเราเนี่ยและเราจะอยู่ในตัวของเขาแล้วเขาผู้นั้นจะเกิดผลมากมายถ้าเธอแยกออกจากเราแล้วเธอจะทำอะไรไม่ได้เลย without me you can do nothing ปราศจากตัวของเราแล้วเธอทำอะไรไม่ได้โอเค now opposite to John is Paul Paul said this opposite หมายว่าตรงกันข้ามกับคำที่จอห์นพูดอันนี้เปาโลพูดว่าฟิลิปเปียนบทที่4ข้อ13 Philippians 4:13 I can do all things through Christ who strengthens in me ฉันเองสามารถที่จะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นโดยพลังอำนาจขององค์พระเยซูซึ่งอยู่ในตัวของเราว้าวอันนี้ยิ่งใหญ่มากปราศจากองค์พระเยซูเธอก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้า
กับองค์พระเยซูฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ this is a powerful อันนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่โอเคคำพูดที่ยิ่งใหญ่มาก now so the word of Jesus Christ and our own with our own experience telling us something เราบอกคำพูดขององค์พระเยซูและประสบการณ์ของเราเองบอกให้เรารู้ว่าwith our own strength and ability, we are unable to produce anything which is acceptable to God. บอกว่าด้วยพลังอำนาจของเราเองแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งใดๆซึ่งทำให้นำความพอใจมาให้กับพระเจ้าได้โอเค so today Jesus Christ worked through the Holy Spirit in us, accomplish His work through us of what we cannot do.ทุกวันนี้องค์พระเยซูทำงานโดยการผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวของเราเพื่อทำงานของพระองค์ให้สำเร็จโดยผ่านตัวของเราซึ่งเราเองไม่มีความสามารถที่จะกระทำได้โอเค now so Jesus Christ the King went on the mountain announced the law of the kingdom to his disciple in Matthew chapter 5 ดังนั้นเนี่ยเรากลับไปในบทที่5ของแมทธิวเนี่ยพระองค์พระเยซูเห็นคนมาเยอะแยะก็พระองค์ก็เดินขึ้นไปบนเนินเขาเรียกสาวกมาแล้วก็สั่งสอนสาวก5-6นะบทที่ตอนนี้ now he came down from the mount and performed 10 miracles in Matthew 8 and 9 ตอนนี้พระองค์หลังจากสอนลูกสาวกแล้วก็เดินลงมาจากเนินเขาแล้วก็ทำอัศจรรย์10อย่างในบทที่9บทที่8บทที่9 to demonstrate that when he come to rule the earth He will have the power to enforce the law of the kingdom อันนี้เพื่อว่าแสดงเห็นว่าในยามที่พระองค์จะมาปกครองในโลกในอนาคตเนี่ยพระองค์มีพลังอำนาจมากพอที่จะปกครองตามหลักเกณฑ์ของอาณาจักรของสวรรค์ซึ่งพระองค์ได้บอกมาโอเค now of course the miracle itself does not prove that the man have been sent by God because Satan also can perform the miracleอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าการกระทำอัศจรรย์เหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่กระทำอัศจรรย์เนี่ยพระเจ้าส่งมาเพราะว่าตัวปีศาจเองสามารถทำอัศจรรย์ได้เช่นเดียวกัน but the miracle helped the matter for Jesus which make it more believable to claim that he is the Messiah แต่ในกรณีขององค์พระเยซูนี้สิ่งอัศจรรย์เหล่านี้อาจจะช่วยพระองค์มากขึ้นเพื่อซึ่งทำให้การอ้างของพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์เนี่ยมีคนจะมีความเลื่อมใสและเชื่อได้ง่ายมากกว่าโอเค especially with his godly character and conduct and the Jews is looking for the sign ในเวลาเดียวกันเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลิกลักษณะที่ดีงามของพระองค์การประพฤติตัวที่ชอบธรรมของพระองค์อันนี้บวกรวมกันแล้วในเวลาเดียวกันชาวยิวเนี่ยในยามนั้นเขาก็พยายามมองหาหมายสำคัญเหมือนกับสิ่งอัศจรรย์จ้ะโอเค First Corinthians chapter 1 verse 22 โครินเธียนเล่มที่1บทที่ข้อ22พูดดังนี้ For indeed Jew asking for the sign and Greek search for the wisdom ชาวยิวเนี่ยเรียกร้องต้องการหาหมายสำคัญสิ่งอัศจรรย์แต่สำหรับพวกกรีกหรือว่าพวกที่ไม่ใช่ชาวยิวหาความเฉลียวฉลาดสติปัญญาเขามองหาโน้นเป็นนักปรัชญาพวกกรีกโอเค so and then but we preach Jesus crucified to Jew is a stumbling block and to the Gentile is foolishness แต่สำหรับเราเนี่ยเราเทศนาเกี่ยวกับพระคริสต์ผู้ซึ่งถูกตายบนไม้กางเขนสำหรับความบาปของเราอันนี้เป็นพระองค์เป็นเหมือนกับก้อนหินที่ทำให้พวกคนยิวเนี่ยสะดุดเพราะว่าพวกยิวเพียงมองดูสิ่งอัศจรรย์แต่เป็นสิ่งที่โง่เขาสำหรับคนที่ไม่ใช่คนยิวโอเคหรือว่าคนกรีก but to those who are called both Jew and Gentile and then Christ is the power of God and the wisdom of God สำหรับคนที่พระเจ้าเรียกคือพวกที่เชื่อในพระเจ้าไม่ว่าเธอจะเป็นยิวหรือเป็นกรีกเนี่ยพระองค์พระเยซูเนี่ยคือพลังอำนาจอัศจรรย์ของพระเจ้าคือความเฉลียวฉลาดของพระเจ้าซึ่งทั้งสองฝ่ายพยายามแสวงหา so because the foolishness of God is wiser than man and the weakness of God is stronger than man อันนี้ทั้งนี้เพราะว่าถ้าเธอบอกว่าพระเจ้ามีความโง่เขลาของพระเจ้าเนี่ยมันฉลาดกว่าสติปัญญาของมนุษย์ความอ่อนแอของพระเจ้าเนี่ยเข้มแข็งมากกว่ากำลังพลังอำนาจของมนุษย์เธอทำระเบิดปรมาณูอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้สำหรับพระเจ้ามันไม่มีความหมายโอเค so
in the case of Jesus Christ his miracle not only were the additional credential to prove that who he is He is a Christ โอเคอันนี้ในกรณีขององค์พระเยซูอัศจรรย์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นหลักฐานมาอ้างอิงพิสูจน์ว่าพระองค์คือใครอีกในหนึ่งพระองค์คือพระคริสต์พระองค์คือพระเจ้าโอเค but also fulfill the Old Testament prophecy for example ในเวลาเดียวกันก็เป็นการอัศจรรย์เหล่านี้ที่พระองค์ได้กระทำเนี่ยทำให้คำทำนายในพระคัมภีร์ฉบับเดิมเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาสมบูรณ์ขึ้นมาเป็นต้นว่าอิสยาห์บทที่35ข้อที่4ถึงข้อที่6 Isaiah 35 4 to 6 said it say to those anxious heart พระเจ้าบอกว่าพูดให้กับคนที่มีความกลัวและก็หวั่นไหวจิตใจไม่สงบพูดดังนี้ Take courage fear not behold your God will come with the vengeance the recompense of God will come and but he will save you พระองค์บอกว่าจงอย่ากลัวจงเข้มแข็งอย่ากลัวเพราะพระเจ้าของท่านเนี่ยจะเสด็จมาพร้อมด้วยการแก้แค้น Don't do anything Don't try to revenge อย่าแก้แค้นเป็นเรื่องของพระเจ้าเนี่ยการตอบสนองการชดเชยของพระเจ้าจะมาถึงพระองค์จะมาช่วยเธอให้เธอมีความปลอดภัยโอเค Now vengeance is for the Lord for God that said the Lord โอเคการแก้แค้นเป็นของพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของเธอโอเค Now Then the eyes of the blind will be open and the ear of the deaf will be unstopped เสร็จแล้วองค์พระเยซูพระองค์จะมาแล้วตาของคนตาบอดจะถูกเปิดหูของคนหนวกก็หูหนวกจะได้ยิน and the lame will leap like a deer and the tongue that mute will shout with joy คนขาพิการจะกระโดดโลดเต้นเหมือนกับตัวกวางและคนที่ใบ้ก็จะโห่ร้องยินดีด้วยความยินดี The water will break forth in the wilderness and the stream in the Arabah แล้วบอกน้ำจะพุ่งขึ้นมาในสถิตกันดารลำธารทั้งหลายจะพุ่งขึ้นในที่แห้งแล้งอันนี้สวยงามมากคำพูดสวยมาก Now Okay, look at Matthew chapter 8 verse 17 which refer to the Isaiah 53 verse 4 Matthew บอกว่าบทที่18บทที่8ข้อ17อ้างถึงความจริงซึ่งไอเซทำนายมาในบทที่53ข้อที่4 Now Isaiah lived about 750 before Christไอเซเนี่ยเป็นผู้เผยวจนะของพระเจ้าเนี่ยมีชีวิตอยู่750ปีก่อนที่องค์พระเยซูมาเกิดก่อนที่แมทธิวจะมาเขียนโอเคก็ประมาณ750ถึง800ปีอันนี้เป็นคำพูดของแมทธิวเสร็จแมทธิวอ้างคำพูดของไอเซบอกว่า and this was the fulfill what was spoken through Isaiah the prophet He himself take our infirmity and carry away our disease ว่าอันนี้เป็นคำพูดของผู้เผยวจนะของอิสยาห์ว่าพระองค์จะทรงรับความอ่อนแอของเราทั้งหลายและจะแบกรับโรคต่างๆของเราไว้ and then Isaiah 53 verse 4อิสยาห์บทที่53ข้อที่4พูดดังนี้ Surely our grief he himself bore and our sorrow he carried, yet we ourselves esteem him stricken, smitten by God and afflicted. บอกว่าแน่นอนทีเดียวพระองค์ได้รับความอ่อนแอของเราทั้งหลายและพระองค์เนี่ยจะแบกความทุกโศกของเราและพระองค์จะถูกทำโทษถูกทุบถูกตีถูกทรมานแทนเราโดยพระเจ้าใครคนนั้นคือองค์พระเยซู That is Jesus Christ. Okay, so also Jesus himself referred to the word of Isaiah 35 verse 5 and 61 verse 1 to John the Baptist concerning the promise of his coming ในเวลาเดียวกันเนี่ยบอกว่าองค์พระเยซูเองก็เอ่ยถึงคำพูดของอิสยาห์บทที่35ข้อที่5กับ61บทข้อที่1กับจอห์นผู้ซึ่งทำบัพติศมาโอเคเกี่ยวกับการสัญญาของพระเจ้าต่อการมาของพระองค์John the Baptist was one who announced Jesus Christ was the Messiah and presents him to the nations of the Israel อันนี้จำได้ใช่ไหมจอห์นผู้เป็นคนทำแบปทิสมาล้างบาปให้องค์พระเยซูและประกาศว่าองค์พระเยซูคือพระคริสต์แล้วก็แนะนำต่อพระองค์ต่อชนชาติของชาวอิสราเอลในตอนเริ่มต้น Now
a time went by Jesus did not establish the earthly kingdom and rule the Israel and all over the earth as a whole ในเวลาได้ผ่านพ้นไปองค์พระเยซูไม่ได้จัดตั้งอาณาจักรของพระองค์และครองอิสราเอลในเวลาเดียวกันไม่ได้ครองโลก At that time, at the same time, John was in prison and did not understand that the Messiah would come twice. The first time to suffer and die for the sin of the world. ในยามเดียวกันจอห์นถูกจำคุกถูกจับขังเขาไม่เข้าใจว่าทำไมองค์พระเยซูไม่มาองค์พระเยซูไม่เข้าใจว่าองค์พระเยซูจะต้องมาบนโลก2 ครั้งในการมาครั้งแรกซึ่งมาครั้งที่แล้วอันนี้พระองค์จะต้องมารับทุกข์ทรมานถูกฆ่าตายเพื่อไถ่ความบาปของคนในโลก And then the second time he will come and rule and reign over the kingdom that he will establish และครั้งที่2ที่พระองค์จะมาในอนาคตเนี่ยอันนี้แหละพระองค์จะมาปกครองอาณาจักรบนโลกตามที่ได้ทำนายเอาไว้โอเค now Matthew 11:2-6 Matthew บทที่11ข้อที่2ถึงข้อที่6บอกว่า Now when John while in prisons heard the word of Christ he sent the word to by his disciple จอห์นถูกขังคุกแล้วแต่ว่าบอกได้ยินเกี่ยวกับองค์พระเยซูตาราชกิจของพระคริสต์ก็ส่งสาวกของเขาไปถามองค์พระเยซู and said to him are you the expected one or shall we look for someone else พระองค์คือพระคริสต์ที่เรารอคอยจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่จริงแล้วบอกเราจะได้หาคนอื่นโอเค so Jesus answered and said to them go and report to John what you see and what you hear นะองค์พระเยซูบอกจงกลับไปรายงานกับจอห์นบอกว่าจอห์นอยู่ในคุกเขาไม่ได้เห็นไม่รู้เห็นอะไรใช่ไหมบอกว่าไปบอกเขาในสิ่งที่เธอได้ยินสิ่งที่เธอได้เห็น and said this the blind receive sight the lame walk lepers clean and the deaf hear โอ้บอกว่าคนตาบอดมองเห็นขาง่อยเดินได้คนโรคเรื้อนหายจากโรคคนหูหนวกได้ยินThe dead are rise up and the poor have the gospel preached to them บอกว่าคนที่ตายไปแล้วพระองค์ได้ทำให้ฟื้นขึ้นมาข่าวประเสริฐได้ประกาศให้คนที่ได้ยากไร้ต่างๆ and blessed is he who take not offense at me ความเป็นสุขจะเป็นของผู้ซึ่งไม่สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวของเราโอ้อันนี้ยิ่งใหญ่มากโอเค now Obviously, his answer that come from the book of Isaiah satisfy the uncertainty of John the Baptist อันนี้เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งว่าคำตอบขององค์พระเยซูซึ่งได้มาจากคำพูดของผู้เผยวจนะอิสยาห์ให้ความแจ่มแจ้งกับความสงสัยกับจอห์นผู้ซึ่งทำแบปติศมาเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ถามอีกต่อไป That number 2 อันนี้ credential เป็นหลักฐานซึ่งพระองค์คือพระคริสต์ Number 3 อันนี้สำคัญมากเช่นเดียวกัน is the third reason is that Jesus did the miracle as to reveal the saving truth to the people บอกว่าเหตุผลอันที่3คือองค์พระเยซูที่กระทำสิ่งอัศจรรย์เพื่อว่าจะได้เปิดเผยความจริงซึ่งสามารถช่วยให้มนุษย์เนี่ยรอดพ้นจากโทษของความบาปโอเค Listen this word this is Dr. Wersby said this อันนี้เป็นคำพูดของ Dr. Wersby ที่พูดออกมาว่า the miracle were sermon in action อันนี้สวยมากคำพูดนี้ท่านพูดสวยมากเป็นการอัศจรรย์คือการปฏิบัติของคำเทศนาการปฏิบัติของคำเทศนาเธอแค่เทศนาสอนไปแต่ถ้าเธอไม่ปฏิบัติมันไม่มีความหมาย Now Jesus Christ are more concerned to reveal the saving truth to the people as he said องค์พระเยซูมีความกังวลเกี่ยวกับการเปิดเผยถึงความจริงซึ่งสามารถช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากโทษของความบาปมากกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นดังนั้นพระองค์จึงพูดว่าJohn chapter 14 verse 6 John บทที่14ข้อที่6พูดดังนี้ทุกคนรู้จักคำนี้มากนะ I am the way I am the truth I am the life no one come to the Father but through me or by me องค์พระเยซูบอกเรานี่แหละคือหนทางเรานี่แหละคือความจริงเรานี่แหละคือชีวิตไม่มีใครที่จะมาหาพระบิดาได้นอกจากเธอจะต้องผ่านตัวของเราอันนี้คำพูดนี้ยิ่งใหญ่มากโอเค Jesus want everyone to know if we believe in him we will know him as the way
เนี่ยเราองค์พระเยซูบอกว่าถ้าเรามีความประสงค์ที่จะให้เรารู้ว่าถ้าหากว่าเราเชื่อในพระองค์แล้วเราจะรู้จักพระองค์และพระองค์นี่แหละคือหนทางโอเค because he is the way we also will find the truth of life เนื่องจากว่าพระองค์เป็นหนทางอันนี้จะนำเราไปสู่ความจริงแห่งชีวิต because he is the only truth that give life and that is the life eternal ทั้งนี้เพราะว่าพระองค์คือผู้เดียวเท่านั้นที่มีความจริงของพระเจ้าเกี่ยวกับชีวิตหรืออีกในหนึ่งพระองค์คือชีวิตนิรันดรอันนี้สำคัญฟังอีกครั้งแล้วก็ฟังคำพูดคำนี้เธอจะต้องรู้ให้ดีนะโอเค John chapter 3 word 1 to word 2 John บทที่3ข้อที่1ข้อ2พูดดังนี้ Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus the ruler of the Jew บอกว่าณตอนนี้มีฟาริสีคนหนึ่งซึ่งมีความรู้มากมายมีชั้นสูงแล้วก็ชื่อนิโคดีมัสเป็นสมาชิกการปกครองของชาวยิว This man came to Jesus by night and said to him เขามาในยามกลางคืนสักคนก็จะได้มาเห็นว่าคนยศสูงเนี่ยเขามีความรู้เยอะแยะก็มาในกลางคืนมาทูลถามองค์พระเยซูบอก Rabbi said we know you have come from God as a teacher บอกว่าเรารู้ว่าท่านเนี่ยแรบบายหมายถึงครูหรือว่าอาจารย์เรารู้ว่าท่านเนี่ยพระเจ้าส่งท่านมาในนามของอาจารย์หรือเป็นครูโอเค for no one can do this sign that you do unless God is with him บอกว่าเพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำสิ่งหมายสำคัญหรือว่าสิ่งอัศจรรย์ต่างๆได้ที่ท่านได้กระทำอยู่นอกจากว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวของท่านโอ้พูดพระเจ้า2 ครั้งนะพระเจ้าส่งและพระเจ้าอยู่ในตัวของท่าน Now notice Nicodemus says for no one can do this sign that you do unless God is with him บอกว่าสังเกตคำพูดของนิโคเดมัสว่าไม่มีใครที่จะสามารถที่จะกระทำสิ่งหมายสำคัญและอัศจรรย์ได้นอกจากว่าพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่กับเขาคือท่านเอง Nicodemus relate the miracle with the presence of God in other words that God is with Jesus is that amazing บอกนิโคเดมัสจะเชื่อมโยงการกระทำอัศจรรย์ของและความเป็นจริงขององค์พระเยซูของพระเจ้าเนี่ยกับการอัศจรรย์นะอีกในหนึ่งพระเจ้าสถิตอยู่กับองค์พระเยซูซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชงนใจมากที่นิโคดีมัสจับใจความอันนี้ได้ Now at this point it make us wonder that Nicodemus realized that Jesus is the Messiah that the Jew waiting for thousands of years อันนี้ทำให้เราเองบอกว่ามีความสงสัยในยามนี้ว่านิโคดีมัสอาจจะรู้หรือเปล่าว่าองค์พระเยซูเนี่ยเป็นพระคริสต์ที่ชาวยิวเนี่ยได้รอคอยมาเป็นพันปีโอเค now since his name is Emmanuel we mean God with us that Isaiah chapter 7 verse 14 mean that he is here with us right now he is in us โอเคและในเวลาเดียวกันชื่อขององค์พระเยซูอีกชื่อหนึ่งคือ Emmanuel ซึ่งแปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราในอิสยาห์บทที่7ข้อที่14ซึ่งมาอีกในหนึ่งหมายความว่าพระเจ้าอยู่กับเราและในที่นี้เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งพระองค์อยู่ในตัวของเราในยามที่เราเชื่อพระองค์สถิตอยู่กับเรา so even Nicodemus was impressed with the miracle that Jesus performed and even impressed with Jesus himself อันนี้สำคัญมากบอกว่านิโคดีมัสมีความประทับใจกับสิ่งอัศจรรย์แต่ไม่เพียงแต่เท่านั้นเขาประทับใจในองค์พระเยซูเองอันนี้สำคัญอัศจรรย์ช่วยเธอไม่ได้องค์พระเยซูช่วยเธอได้ Now however the miracle itself is not always mean that the person is performed is was sent by God หรืออย่างที่เราพูดมาแล้วว่าอัศจรรย์ไม่ใช่แปลว่าคนนี้มาจากพระเจ้าเสมอไป listen to 2 Thessalonians 2:9 เทสโลนิกาเล่มที่2บทที่2ข้อที่9พูดเราอ่านมาแล้วครั้งนี้บอกว่า the lawless one the one who's coming is in accord with the activity of Satan with all power and sign and the false wonder ว่าผู้ที่ไร้ศีลธรรมผู้ซึ่งจะมาในอนาคตด้วยพลังอำนาจของตัวปีศาจหรือตัวซาตานซึ่งแสดงออกในการอัศจรรย์หมายสำคัญปาฏิหาริย์สารพัดชนิดซึ่งล้วนแล้วเป็นแต่เพียงสิ่งที่ไม่แท้จริงโอเคเป็นตัวปลอม so
Those who seek the sign and the wonder be careful and understand คนใดก็ตามที่สืบหาหมายสำคัญสิ่งอัศจรรย์ต่างๆจงระวังจงเข้าใจ The wonder that you experience does is God or Satan who perform those miracles in your life อันนี้เธอต้องระวังต้องรู้ว่าอัศจรรย์ที่เธอประสบประการนั้นประสบนั้นมาจากพระเจ้าหรือมาจากตัวปีศาจอันนี้ซึ่งอยู่ในชีวิตของเธอรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนทำอัศจรรย์ในถามตัวเธอระวังให้มากอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว But as Nicodemus he believed that God was with Jesus even though most of the Pharisees accused Jesus doing the miracle with the power of Satan อันนี้บอกว่าแต่สำหรับนิโคดีมัสเขาเชื่ออย่างมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในองค์พระเยซูถึงแม้ว่าพวกฟาริสีส่วนมากกล่าวหาว่าองค์พระเยซูทำสิ่งอัศจรรย์ด้วยพลังอำนาจของตัวปีศาจ However as great as it sounds 5 miracles were performed in Capernaum but people reject Jesus อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงามองค์พระเยซูก็ทำสิ่งอัศจรรย์5อย่างในเมืองคัปเปอร์นัมสิ่งใหญ่ๆนะนี่5อย่างแต่คนในเมืองไม่เชื่อพระองค์และต่อต้านผลักไสองค์พระเยซู Matthew 11:20-24 Matthew บทที่11ข้อ20-24พูดดังนี้Then he began to denounce the city in which most of the miracles were done because they did not repent องค์พระเยซูก็เริ่มกล่าวโทษสาปแช่งเมืองเหล่านี้เพราะว่าพวกเขาไม่ยอมกลับใจทั้งที่พระองค์ได้กระทำอัศจรรย์ส่วนใหญ่ในเมืองนี้โอเค Woe to you Chorazins Woe to you Bethsaida บอกคำสาปแช่งความวิบัติเป็นของเจ้าเมืองโคราซินความวิบัติเป็นของเจ้าเมืองเบธเซดา For if the miracle had been occurred in Tyre and Sidon which occur in you they would have repented long ago in sackcloth and ashes ถ้าอัศจรรย์ที่เราได้กระทำในเมืองของเจ้าถ้าเราไปกระทำอยู่ในเมืองไทร์และเมืองซิดอนแล้วคนพวกนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยจะนุ่งผ้าห่มกระสอบนั่งอยู่บนขี้เถ้าแล้วก็กลับใจนานแล้วเนี่ยอีกในหนึ่งอันนี้เป็นของสมัยเก่า Nevertheless I say to you it will be more tolerable for Tyre and Sidon in the day of judgment than you บอกว่าเราจะบอกกับพวกเจ้าว่าในวันพิพากษาลงโทษของเมืองไทร์และก็เมืองซิดอนจะเบากว่าโทษของพวกเจ้าอีกในหนึ่งโทษของพวกเจ้านี้หนักมากเพราะว่าพระองค์พระเยซูเองมากระทำ and you Capernaum will not be exalted to heaven will you the answer is no แล้วว่าส่วนพวกเจ้าเมืองแคปเปอร์นัมเจ้าจะถูกยกขึ้นเทียมฟ้าหรืออันนี้เป็นไปไม่ได้ no ความบาปของเธอมากเกินไป you will descend to Hades and if the miracle had occurred to Satan which occurred to you it would have remained to this day เจ้าเนี่ยพวกบอกว่าแคปเปอร์นัมเจ้าจะตกลงในเหวลึกอีกในหนึ่งนรกบอกว่าถ้าหากว่าอัศจรรย์ที่เราได้กระทำในเมืองของเจ้าที่ได้กระทำที่เมืองของโซโดมแล้วเมืองโซโดมก็จะคงอยู่จนกระทั่งถึงวันนี้อันนี้หมายถึงว่าโทษของเขาหนักมาก Nevertheless I say to you that it will be more tolerable for the land of Sodom in the day of judgment than you แต่เราจะบอกว่าในวันพิพากษาโทษของเมืองโซโดมจะเบากว่าโทษของเจ้าหนักกว่าโอเค Jesus is God He never forced no one to believe him and all the miracles he performed to convince the Israelites and yet they reject him องค์พระเยซูเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ไม่เคยบังคับใครๆทั้งสิ้นให้มาเชื่อในพระองค์ด้วยอัศจรรย์ทั้งหมดซึ่งพระองค์กระทำเพื่อจะโน้มน้าวจิตใจของชาวอิสราเอลให้เชื่อพระองค์แต่ชาวอิสราเอลไม่ยอมเชื่อพระองค์โอเค Now That show how great God is and he gave man a free will and to make free choice either receive him or reject him อันนี้เป็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งให้อิสระกับมนุษย์เพื่อเราจะเลือกจะเชื่อพระองค์หรือว่าไม่เชื่อพระองค์ Israelite as a nation reject Jesus in the midst of all the miracle he showed them Israel ทั้งประเทศต่อต้านผลักไสองค์พระเยซูในท่ามกลางของอัศจรรย์ต่างๆที่พระองค์ได้กระทำ
least they know both of their rejection and the miracle Jesus has performed will fulfill the Old Testament prophecy อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะประจักษ์รู้ได้อย่างถึงได้บอกว่าการผลักไสองค์พระเยซูการกระทำขององค์พระเยซูทั้งสองอย่างนี้ทำให้คำทำนายขององค์พระเยซูเกี่ยวกับองค์ผู้เผยพระชนะเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นมา John chapter 12 verse 37 to verse 41 จอห์นก็บทที่12ข้อ37ถึงข้อ41พูดดังนี้ But though he has performed so many signs before them and yet they will not believe in him บอกว่าแม้กระทั่งองค์พระเยซูได้ทำหมายสำคัญสิ่งอัศจรรย์ทั้งปวงต่อหน้าเขาแต่เขาไม่เชื่อพระองค์พระเยซู This was fulfilled the word of Isaiah the prophet which he spoke อันนี้ทำให้คำพูดของผู้เผยวจนะอิสยาห์เป็นจริงขึ้นมาซึ่งพูดว่า Lord who has believed our report and to whom has the arm of the Lord been revealed Isaiah 53 verse 1 Isaiah บทที่53ข้อที่1พูดดังนี้บอกข้าแต่พระเจ้าผู้ใดที่จะเชื่อคำพูดของเราไม่มีใครแล้วพระกรของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะสำแดงให้กับผู้ใดเห็นคนก็ไม่ยอมเชื่อ Now for this reason they could not believe for Isaiah said again ด้วยเหตุนี้คนเหล่านี้จะเชื่อไม่ได้เพราะว่าไอเซพูดอีกครั้งหนึ่งว่า He has blind God has blind the eyes and he hardened their heart so they would be able to see and with their eye and perceive with their heart and be convert that I heal them อันนี้บอกว่าพระองค์ได้ทำให้ตาของคนเหล่านี้บอดตามืดไปและจิตใจของเขาตายด้านด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาไม่เข้าใจด้วยจิตใจและไม่ยอมกลับใจเพื่อว่าเราจะได้รักษาเขาให้หาย These things Isaiah said because he saw his glory and spoken of him อันนี้อิสยาห์กล่าวเช่นนี้เพราะเขาเห็นเกียรติยศราศีขององค์พระเยซูซึ่งเกี่ยวกับพระองค์โอเค so history teaching us one thing อันนี้เป็นคำพูดอันนี้เราถ้าเธอไม่เชื่อหรือว่ามีอะไรก็พูดมากับเราโอเคเราคิดเช่นนี้ history teaches us one thing that man did not learn what history intend to teach usอันนี้เราคิดมาบ่อยๆบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยสอนเราอย่างหนึ่งมนุษย์ไม่ได้เรียนสิ่งใดๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่พยายามจะสอนเราประวัติศาสตร์จะสอนเราแต่เราไม่เชื่อประวัติศาสตร์ The Bible told us clear concerning God's judgment against Egypt พระคัมภีร์บอกเราอย่างแจ่มแจ้งเกี่ยวกับการพิพากษาของพระเจ้าต่อประเทศอียิปต์ Pharaoh saw the miracle of God performed through Moses yet he determined to against God Pharaoh กษัตริย์ของอียิปต์ได้เห็นอัศจรรย์ต่างๆที่พระเจ้าทำผ่านโมเสสแต่ก็ไม่เชื่อและต่อต้านพระเจ้า The same judgment towards Israelite as we saw countless of the God miracle and not believe เช่นเดียวกันกับการพิพากษาของพระเจ้าต่อชนชาติของชาวอิสราเอลคนเหล่านี้เห็นอัศจรรย์มากมายแต่เขาไม่เชื่อองค์พระเยซู Not like the miracle healer today Jesus did not perform miracle to draw the crowd and certainly he don't want your money but a compassion toward the people อันนี้องค์พระเยซูไม่เหมือนกับคนที่ทำอัศจรรย์เดี๋ยวนี้ที่รักษาโรคต่างๆองค์พระเยซูไม่ได้กระทำอัศจรรย์เพื่อว่าจะได้มีคนเยอะแยะมาดูพระองค์ไม่ได้ทำเช่นนั้นแน่นอนที่สุดพระองค์ไม่ได้ทำอัศจรรย์เพื่อต้องการเงินของเธอแต่ทำเพราะว่าเห็นอกเห็นใจสงสารมนุษย์ที่พระองค์สร้างขึ้นมาคือเราทั้งหลายโอเค quite opposite in several occasions he often instruct them that whom he healed not to tell no one ในด้านตรงข้ามเพราะหลายครั้งพระองค์บอกว่าอย่าบอกว่าคนที่พระเจ้าพระองค์รักษาหายแล้วบอกว่าอย่าไปบอกใครนะMatthew chapter 8 verse 4 after Jesus healed the leper he told them see that you tell no one ในมัทธิวบทที่8ซึ่งเรากำลังจะเรียนข้อที่4บอกว่าหลังจากพระองค์รักษาคนขี้เรื้อนหายแล้วบอกกับพระองค์ก็บอกว่าอย่าไปบอกใคร In Matthew chapter 8 after Jesus raised Jairus' daughter from the dead he told the parent don't tell nobody หลังจากในบทที่8ของลูกาหลังจากที่องค์พระเยซูบอกว่ายังไงทำให้ลูกสาวของ Jairus ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์ก็สั่งเขาบอกว่าอย่าไปบอกใครโอเค At the same time Jesus did not want anyone to trust him based on the miracle he did but based on who he is
อันนี้สำคัญมากบอกว่าในเวลาเดียวกันองค์พระเยซูไม่มีความประสงค์ที่จะให้ฝูงชนมารับเชื่อพระองค์บนพื้นฐานของการอัศจรรย์ที่พระองค์ได้กระทำแต่เชื่อในพระองค์เพราะว่าพระองค์คือพระเจ้าโอเคอันนี้ให้เธอฟังอันนี้อาจจะยาวสักนิดแต่สำคัญ This one is good but it's very important it's a little bit long length John chapter 4 verse 46 to 53 จอห์นบทที่4ข้อที่46ถึงข้อที่53 Listen carefully ฟังให้ดีนะจับใจความให้ดี Therefore it came about again in Cana of Galilee when he made water to wine and there was officer whose son was sick in Capernaum บอกว่าองค์พระเยซูมายังหมู่บ้านของแคนาในกาลิลีหมู่บ้านนี้ซึ่งพระองค์ได้เปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นอันนั้นบทที่2ในจอห์นบทที่2แล้วมีข้าราชการคนหนึ่งเนี่ยบุตรชายของเขาป่วยกำลังจะตายอยู่ที่เมืองแคเปอร์นัม and when he heard that Jesus had came out of Judea into Galilee he went to him and was imploring him to come down and heal his son for he was on the point of death อันนี้บอกว่าหลังจากชายข้าราชการคนนี้ได้รู้ว่าองค์พระเยซูได้ออกจากแคว้นของจูเดียแล้วก็ไปที่เมืองกาลิลีไปที่เมืองแคนาเดินทางไปที่นั่นเขาจึงวิ่งไม่ได้วิ่งเดินทางไปหาองค์พระเยซูจากเมืองแคเปอร์นัมของเขาไปขอร้องให้องค์พระเยซูเนี่ยไปที่บ้านของเขาเพื่อว่าจะไปรักษาลูกชายของเขาให้ตายแต่กำลังจะตายอยู่ Now from Cana to Capernaum is 26.51 kilo or 16.47 mile จากแคนาถึงแคเปอร์นัมนี้ 26.51 กิโลเมตรหรือว่า 16.47 ไมล์โอเคระยะทาง so Jesus said to him unless you people see the sign and wonder you simply just not believe do you บอกว่าพวกเธอเป็นยังไงบอกว่าถ้านอกจากว่าเธอเห็นอัศจรรย์แล้วเธอจะไม่เชื่อทำไมเธอถึงเป็นเช่นนี้ so The royal officer said, "So come down before my child die." บอกว่าพระองค์เจ้าข้าบอกรีบมาเดี๋ยวลูกของเราจะตาย So can did Jesus have to go to Capernaum to heal the boy? The answer is no. Can he heal from distance? Yes. เนี่ยบอกว่าองค์พระเยซูจะต้องเดินทางไป26กิโลไปรักษาลูกเด็กคนนั้นหรือไม่จำเป็นพระองค์พระเยซูจะออกคำสั่งคำเดียวเขาจะหายได้ไหมได้โอเค so Jesus said to him องค์พระเยซูเลยบอกว่า go your son live the man believed the word of Jesus and spoke to him and start off องค์พระเยซูเลยบอกว่ากลับไปเถิดลูกของเจ้ารอดชีวิตแล้วชายคนนี้เชื่อในคำพูดขององค์พระเยซูแล้วก็ลาออกจากที่นั่นกลับไป now as he was now going down his slave met him and saying your son living ในขณะที่เขาเดินทางกลับบ้านเนี่ยบอกว่าพบกับคนใช้เขามาครึ่งทางมาบอกว่าลูกชายของท่านหายป่วยแล้ว so he inquired him the hour that his son began to getting better and they said yesterday at 7 hours the fever left him แล้วก็ถามว่าบุตรชายของเขานี่หายขึ้นเมื่อไหร่แล้วคนใช้ก็บอกว่าเมื่อวานตอนตีหนึ่งบ่ายโมงหนึ่งเนี่ยลูกชายของท่านหายNow, this word imply that the officer did not went home the same day. เนี่ยอันนี้บอกว่าข้าราชการคนนี้ไม่ได้กลับบ้านในเวลาเดียวกันที่หลังจากองค์พระเยซูบอกว่าลูกชายของเธอหายแล้ว He spent the night somewhere and continued his journey on the following day because he believed in Jesus. เขาได้ไม่ได้กลับบ้านในวินาทีนั้นเขาค้างคืนอยู่ที่นั่นแล้วก็เดินทางในวันรุ่งขึ้นทั้งนี้เพราะว่าเขาเชื่อในองค์พระเยซูถ้าเขาไม่เชื่อเขาจะไกลไปในตอนกลางคืนเพราะว่าตอนนั้น26กิโลนี่มันต้องเดินนะคนสมัยเขาเดินแต่มันใช้หลายเวลาดังนั้นบ่ายโมงที่เขาพูดกับองค์พระเยซูมันจะมืดค่ำเขาไม่ไปเขานอนอยู่ที่นั่น so the father know that it was the hour which Jesus said your son live and he himself believed and his household แล้วพ่อของเขาคนข้าราชการเขาก็เชื่อใช่ไหมเชื่อแล้วว่าพ่อบุตรของเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ดังนั้นทั้งบ้านของคนเชื่อในองค์พระเยซู so Jesus does not want anyone to trust him on the basis of miracle he did but based on who he is องค์พระเยซูเนี่ยไม่มีความประสงค์ที่จะให้คนทั้งหลายมาเชื่อโดยพื้นฐานของอัศจรรย์แต่เชื่อในบนพื้นฐานของตัวของพระองค์เอง Romans 10:17 said
so faith come from hearing hearing come from the word of Christ Jesus นะโรมบทที่10ข้อที่17พูดว่าความเชื่อมั่นเกิดขึ้นจากการได้ยินเรื่องราวและเรื่องราวที่ได้ยินนั้นคือวจนะคำพูดขององค์พระเยซูคริสต์เธอได้ยินคำพูดขององค์พระเยซูเธอเชื่อองค์พระเยซูอันนี้สำคัญโอเค now you have heard the word of God the truth that can set you free from the penalty of sin and death ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ยินคำพูดของพระเจ้าความจริงของพระเจ้าซึ่งสามารถช่วยเธอรอดพ้นจากโทษของความบาปหรือความตายหรือว่าชั่วนิรันดร you heard many signs and wonder he performed reassure his power that can give you life eternal life that he can give you ท่านได้ฟังเกี่ยวกับหมายสำคัญคือสิ่งอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้กระทำซึ่งสามารถที่จะให้ความมั่นใจว่าพระองค์มีพลังอำนาจมากพอที่จะให้ชีวิตนิรันดรกับเราทุกคนที่เชื่อพระองค์โอเค so I pray that God will give you his faith to believe of what you cannot believe amen เราขออธิษฐานเพื่อพระเจ้าจะให้ความมั่นใจเชื่อมั่นของพระองค์เองความเชื่อมั่นของพระองค์ให้กับเธอเพราะว่าเธอสามารถที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอเองไม่สามารถที่จะเชื่อมั่นอันนี้เป็นคำอธิษฐานของเรา amen amen Okay well thank you for listening God bless you and have a good day ขอบคุณมากที่ฟังพระเจ้าอวยพรสวัสดีทุกคนบาย